บางครั้งผลข้อมูลที่เสนอในตอนแรกกับผลเสนอในตอนหลังเนี่ยก็มีความแตกต่างกันเนื่องจากว่าโรคนี้มันเป็นโรคอุบัติใหม่สวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโพลท็อก by สวนดุสิตโพลนะคะสัปดาห์นี้สวนดุสิตโพลมหาวิทยาลัยสวนดุสิตค่ะได้สำรวจความคิดเห็นของประชาชนเรื่องของข่าวสารในช่วงวิกฤตโควิด -19 ค่ะโดยวันนี้นะคะเราจะมาคุยกันกับรองศาสตราจารย์ดร.ชนะศึกนิชานนท์ค่ะรองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและพัฒนาการศึกษามหาวิทยาลัยสวนดุสิตสวัสดีค่ะท่านรองครับสวัสดีครับค่ะสวนดุสิตโพลมหาวิทยาลัยสวนดุสิตนะคะได้สำรวจความคิดเห็นของประชาชนจำนวนทั้งสิ้น 1,619 คนค่ะสำรวจเมื่อวันที่ 19 ถึง 22 กรกฎาคม 2564 ที่ผ่านมาค่ะโดยผลโพลนะคะก็พบว่าข้อมูลข่าวสารที่ประชาชนสนใจในช่วงวิกฤตโควิด -19 นะคะอันดับ1ค่ะเรื่องของประสิทธิภาพของวัคซีนแล้วก็อาการข้างเคียงนะคะรองลงมาคือเรื่องของมาตรการภาครัฐในพื้นที่ควบคุมแล้วก็พื้นที่เสี่ยงค่ะนอกจากนี้นะคะประชาชนยังเลือกที่จะเชื่อถือข้อมูลข่าวสารนะคะจากแพทย์แล้วก็บุคลากรทางการแพทย์มากที่สุดค่ะจากผลโพลค่ะท่านรองคิดว่าทำไมคนถึงสนใจข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนมากที่สุดค่ะในปัจจุบันนี้วัคซีนที่เข้ามาในประเทศไทยเนี่ยมีอยู่แค่3ประเภทนะครับซึ่งตรงนี้ครับทำให้ประชาชนก็เลยให้ความสนใจว่าถ้าเกิดตัวเองจะต้องได้รับการฉีดวัคซีนเนี่ยควรจะฉีดวัคซีนประเภทไหนแต่อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าเดี๋ยวนี้เราจะเห็นได้ว่าการนำเสนอข้อมูลเนี่ยถึงแม้ว่ามาจากสื่อกระแสหลักมีความน่าเชื่อถือหรือมาจากรัฐบาลเองก็ตามแต่ว่าบางครั้งผลข้อมูลที่เสนอในตอนแรกกับผลเสนอในตอนหลังเนี่ยก็มีความแตกต่างกันเนื่องจากว่าโรคนี้มันเป็นโรคอุบัติใหม่ในบางครั้งนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงผลการศึกษาเพราะว่าผลการศึกษาในครั้งแรกเนี่ยอาจจะมีจำนวนกลุ่มตัวอย่างที่ไม่มากพอนะครับและอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าไวรัสตัวนี้มีการกลายพันธุ์ได้รวดเร็วมากในผลโพลข้อถัดไปนะคะก็ได้ถามค่ะว่าประชาชนนะคะจากข้อมูลข่าวสารที่มีจำนวนมากเนี่ยทำให้เขารู้สึกสับสนไหมประชาชนก็บอกว่าทำให้รู้สึกสับสนมากค่ะโดยข้อมูลที่สับสนมากที่สุดอันดับ1นะคะก็คือเรื่องของการบริหารจัดการวัคซีนการจองการเลื่อนฉีดวัคซีนค่ะข้อมูลจากการวิจัยต่างๆค่ะมีการคาดการณ์สถานการณ์โควิด -19 ต่อจากนี้เป็นอย่างไรบ้างคะถ้าเกิดประเทศไทยเนี่ยสามารถที่จะคุมสถานการณ์ต่างๆได้ดีนะครับผมก็อาจจะสิ้นปีนี้เราอาจจะเห็นว่าแนวโน้มแล้วก็การดำเนินการทางเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยน่าจะเป็นได้ด้วยดีอย่างนี้มีข้อมูลการวิจัยรองรับไหมคะว่าการล็อกดาวน์ให้ประสิทธิภาพดีมากน้อยแค่ไหนยังไงคะการล็อกดาวน์นะครับมีมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะครับได้ศึกษาใน152ประเทศนะครับว่าการล็อกดาวน์เนี่ยควรจะทำการล็อกดาวน์เนี่ยไม่เกิน2เดือนเพราะว่าถ้าเกิดเกิน2เดือนปุ๊บเนี่ยนะครับจะทำให้ประชาชนเนี่ยนะครับคุ้นชินแล้วประชาชนก็จะเริ่มไม่กลัวแล้วประเด็นที่2เรื่องของการล็อกดาวน์เนี่ยต้องทำควบคู่ไปอีก2อย่างแรกต้องมีการคัดกรองบุคคลนะครับในประเทศเนี่ยให้มากที่สุดนะครับเพื่อที่จะได้แยกคนที่ติดเชื้อกับคนที่ไม่ติดเชื้อเนี่ยออกจากกันอย่างที่3ครับต้องหาวัคซีนที่สามารถทนต่อการกลายพันธุ์ของไวรัสได้ดีถ้าเกิดทำควบคู่กันใน3อย่างนี้นะครับการล็อกดาวน์นั้นเนี่ยสามารถจะคุมการแพร่ระบาดได้อย่างที่มีผลการศึกษาใน152ประเทศครับยกตัวอย่างในประเทศมาเลเซียนะครับที่การล็อกดาวน์ไม่ได้ผลนะครับคือการล็อกดาวน์ครั้งนี้นะครับของมาเลเซียเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น MCO 3.0 หรือที่เรียกว่า Movement Control Order 3.0 นะครับก็คือว่าการคัดกรองผู้ที่เป็นโควิดในประเทศเนี่ยมีน้อยจึงทำให้ไม่สามารถที่จะแยกผู้ติดเชื้อกับผู้ที่ยังไม่ได้ติดเชื้อเนี่ยออกจากกันได้ก็ทำให้มีการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วอันนี้คือประเด็นที่1ประเด็นที่2การล็อกดาวน์แต่ว่าไม่ได้ล็อกดาวน์อย่างแท้จริงเพราะว่ามีการผ่อนคลายเยอะเกินไปนะครับการล็อกดาวน์แบบนี้ทำให้เศรษฐกิจนะครับก็จะสูญเสียไปด้วยค่ะผลโพลข้อถัดไปนะคะประชาชนนะคะเมื่อได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารแล้วนะคะก็บอกว่าจะดูแลตัวเองให้มากขึ้นค่ะรองลงมาคือดูแลคนในครอบครัวด้วยนะคะจากผลโพลค่ะท่านรองคิดว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้นคะมองได้ใน2มิตินะครับคือมิติแรกเนี่ยมองว่าประชาชนนะครับพึ่งพิงใครไม่ได้แล้วก็อาจจะไม่เชื่อมั่นในนโยบายต่างๆที่รัฐบาลกำหนดออกมานะครับส่วนมิติที่2เนี่ยจะเห็นได้ว่าในปัจจุบันนี้นะครับประชาชนเนี่ยไปหาซื้อเกี่ยวกับฟ้าทลายโจรกันมาไว้ตุนเต็มไปหมดเลยนะครับคือยิ่งหนักไปกว่านั้นก็คือว่าตอนนี้เห็นว่ามีการประกาศให้ Rapid Test เนี่ยนะครับสามารถจะจัดหามาตรวจได้เบื้องต้นแล้วถ้าเกิดเป็นตัว Rapid Test เนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกัน2แบบก็คือแบบที่ Swab นะครับอันที่2ก็คือมีการเจาะเลือดนะครับจากปลายนิ้วมือของเรานะครับถ้าเกิดสมมุติว่าเราตรวจไม่ถูกวิธีแล้วผลออกมาก็คือไม่เป็นทั้งที่เราเป็นอย่างเงี้ยครับเราก็จะสามารถแพร่เชื้อให้กับคนอื่นเนี่ยได้มากขึ้นไปอีกครับผม
โพลข้อสุดท้ายนะคะเมื่อประชาชนรับรู้ข้อมูลข่าวสารแล้วนะคะทำให้รู้สึกว่าวิตกกังวลจนรบกวนชีวิตประจำวันค่ะในฐานะรองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและพัฒนาการศึกษาค่ะในเรื่องของการวิจัยเนี่ยค่ะสามารถช่วยแก้ปัญหาหรือว่าช่วยทำให้คนเนี่ยรู้สึกวิตกกังวลหวาดกลัวน้อยลงยังไงได้บ้างไหมคะอยากให้ทุกท่านเนี่ยรับฟังข้อมูลข่าวสารเนี่ยผ่านหลาย ๆ แหล่งแล้วก็มาคัดกรองดูว่าแหล่งไหนเนี่ยมีความน่าเชื่อถือและแหล่งไหนมีความน่าเชื่อถือน้อยนะครับก็จะทำให้เรานะครับลดความตึงเครียดและสามารถที่จะผ่านวิกฤตตัวนี้ไปได้ของประเทศเราครับผมนะคะก็วันนี้นะคะต้องขอบคุณนะคะทางท่านรองมากๆนะคะที่มาพูดคุยกับเราในรายการโพลทอล์คขอบคุณนะคะครับขอบคุณครับผมทุกท่านนะคะสามารถรับชมรายการโพลทอล์คได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ